우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 다 같이 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ขอให้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ทั้งที่นี่และออนไลน์นะครับเราจะยืนยันในความเชื่อในมัทธิว 16 ข้อ 16 ด้วยกันว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 소중한 것을 소중하게 여깁시다. ขอให้เราเห็นว่าสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่มีค่า 여러분 소중한 것을 소중하게 여기는 것이 지혜로운 거고 그게 성공하는 ทุก 길입니다. ท่านครับการที่เรามองเห็นว่าสิ่งที่สำคัญนั้นเป็นสิ่งที่มีค่านั่นคือการที่มีสติปัญญาและนั่นคือความสำเร็จครับ 그래서 여러분들 보시기에요. เพราะฉะนั้นในมุมมองของเรานะครับ 이 시간이 이 장소가 이 예배가 소중하게 느끼셔야 돼요. ในเวลานี้ในสถานที่แห่งนี้การนมัสการนี้เราต้องให้ความสำคัญที่สุดครับ 그럼 여러분들 이 예배가요. ถ้าเป็นแบบนั้น 여러분들의 นะครับทุกท่าน 준비가 되고 시작이 되고 결과로 มัน 나타납니다. จะกลายเป็นการเตรียมของเราการเริ่มต้นของเราและเป็นผลลัพธ์ของเราครับ 그것은요 여러분들의 삶으로 반드시 나타나게 돼 และ 있어요. สิ่งนี้จะปรากฏออกมาเป็นการดำเนินชีวิตของเราอย่างแน่นอน 이 시간이 여러분들이 하나님이 기뻐하시는 시간 속으로 들어가는 그러한 가장 소중하고 귀한 시간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เพราะฉะ 축복합니다. นั้นขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เวลานี้เป็นเวลาที่การดำเนินชีวิตของเราจะเข้าไปอยู่ในความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในพระเจ้า 오늘은 에스겔에 대한 말씀인데요. วันนี้เป็นพระวจนะที่เกี่ยวข้องกับเอเสเคียลนะครับ 많은 분들이 이 성경의 에스겔서가 굉장히 어렵다고 하는 그 성경입니다. เป็นหนึ่งในเล่มพระคัมภีร์ที่ผู้คนมากมายกล่าวกันว่ายากมาก 근데 거기다 오늘 제목까지 조금 어려울 수도 있어요. แล้วหัวข้อวันนี้น่าจะมีหลายท่านที่รู้สึกว่ามันยาก 근데 여러분들이 말씀을 집중해서 듣고 다 들으시고 난 후에는 이 제목의 말씀이 이해되실 줄 믿습니다. แต่เมื่อท่านจดจ่อและฟังพระวจนะนี้อย่างจดจ่อท่านจะเข้าใจว่าหัวข้อนี้ในวันนี้นั้นหมายถึงอะไร 나의 때 그발 강가에서라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เพราะฉะนั้น 하겠습니다. จะแบ่งปันพระวจนะในวันนี้ถ้าแปลตามตัวคือริมแม่น้ำเคบาลในเวลาของข้าพเจ้าครับ 그래서 여러분들이요 세상에서 먼저 발견할 것이 있어요. ในบทนำนี้ครับมีสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องค้นพบในโลกใบนี้ครับ 여러분들이 얼마만큼 발견되어지느냐가 중요한 겁니다. เราค้นพบสิ่งนี้มากขนาดไหนสำคัญอย่างมาก 무엇을 발견해야 되는 เรา 거냐? ต้องค้นพบอะไร 첫 번째로요. อย่างแรกครับ 세상에는 모든 것이 있는데 한 가지가 없다는 사실이 발견되어져야 เราต้อง 됩니다. ค้นพบถึงความจริงที่ว่าในโลกใบนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่กลับไม่มีหนึ่งสิ่ง 내가 없고 내 옆에 사람이 없을 뿐이지요. แค่เราไม่มีและคนรอบข้างเราไม่มีนะครับ 이 세상은요 지금 부족함이 없이 모든 것이 풍부해요. แต่โลกใบนี้นั้นอุดมสมบูรณ์และมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกแล้วครับแค่เราไม่มีแค่นั้นเอง 그러나 단 한 가지가 없어요. แต่มีสิ่งหนึ่งที่แม้กระทั่งโลกใบนี้ก็ไม่มีครับ 그것이 여러분들이 봤을 때 แล้วเมื่อเรามองเห็นสิ่งนี้ 그리스도요 복음이라면 정확하게 발견한 거라고 생각합니다. และถ้าเรามองเห็นว่าสิ่งหนึ่งนั้นที่โลกใบนี้ไม่มีคือพระคริสต์และข่าวประเสริฐนั่นหมายความว่าเราค้นพบได้อย่างชัดเจนแล้วครับ 이 세상은 모든 것이 풍부한데 한 가지 그리스도 복음이 없고 그 복음이 희미하구나라고 보여지면 가장 정상적으로 여러분들은 세상을 보신 거예요. ถ้าเรามองเห็นโลกใบนี้ว่าโลกใบนี้อุดมสมบูรณ์เต็มเปี่ยมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างแต่กลับไม่มีพระคริสต์และเลือนลางในพระคริสต์นั่นหมายความว่าเราได้มองเห็นอย่างคนปกติแล้วครับ 그렇게 되면 여러분들은요 두 번째로 ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วในอย่างที่สองครับ 보여지는 것이 있고 확신이 돼야 되는 내용이 있습니다. มีสิ่งที่เราจะมองเห็นและจะเป็นเนื้อหาที่เราจะยืนยันได้ 그게 뭐냐면 죽음과 생명이에요. สิ่งนั้นคือความตายและชีวิตครับ 우리 인간의 죽음과 생명은 그리스도 안에 있습니다. ความตายและชีวิตของมนุษย์นั้นอยู่ในพระคริสต์ครับทุกท่าน 그리스도 안에 있는 자는 사는 자요 그리스도 바깥에 있는 자는 죽는 ผู้ 자예요. ที่อยู่ในพระคริสต์คือผู้ที่มีชีวิตผู้ที่อยู่นอกพระคริสต์นั้นคือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว 생명 안에 모든 것이 있고 ในชีวิตมีทุกสิ่งทุกอย่าง 죽음을 당하면 모든 것을 잃어버리는 เมื่อ 겁니다. เผชิญกับความตายนั่นหมายความว่าเขาสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเช่นกัน 여러분 미국 동북부에요. ทุกท่านครับในประเทศสหรัฐอเมริกา 유명한 8개 대학이
뭉쳐서 그걸 아이비 리그라고 합니다. มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Ivy League นะครับที่ 8 มหาลัยดังของอเมริกานั้นรวมตัวกัน 여러분들이 아실 수 있는 대학들이 모인 ก็ 거예요. เป็นมหาลัยชื่อดังที่เราพอจะรู้จักนะครับ 하버드 대학도 있고 예일 대학도 있고 코넬 대학도 있고 펜실버니아 대학도 있고요. 많아요. 8개예요. มีหลากหลายมหาลัยนะครับตั้งแต่ Harvard ไปเรื่อยๆ 8 อัน 근데 이 8개 대학을 중심으로 봤을 때요. แต่ว่าเมื่อเราดูโดย8 มหาลัยนี้นะครับ 가장 중요한 가장 명강의로 소문난 세 가지 강의가 있는데요. 그것이 뭐냐면 มี 3 บรรยายพิเศษที่มีความโด่งดังมาก 첫째가 행복이 무엇이냐. ๆ แล้วบรรยายแรกครับคือบรรยายที่เกี่ยวกับว่าความสุขคืออะไร 둘째가 정의가 무엇이냐. บรรยายที่ 2 คืออะไรคือความยุติธรรมคืออะไร 죽음이 무엇이냐. ความตายคืออะไรนี่คือบรรยายที่ 3 이 세 강의를 하면은요. แล้วเมื่อมีการเปิดบรรยายนี้นะครับ 지금까지 20년 가까이 넘으면서 가장 중요한 명강의로 소문난 ต 강의들이에요. ลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานะครับ3 บรรยายนี้เป็นบรรยายที่โด่งดังที่สุด 그래서 하버드 대학 같은 경우는 อย่างเช่น มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ 행복 수업을 합니다. เขาก็จะมีวิชาความสุขครับ 근데 그 행복 수업에 얼마만큼 학생들이 많이 참여를 하느냐. แต่ว่ามีคนเข้าร่วมในคลาสนี้เยอะขนาดไหน 하버드대 전체 학생들의 20%가 수강을 한대요. 20% ของนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับเขาจะลงเรียนวิชานี้ 더 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับ 모든 사람들이 좋아하고 모든 사람이 들어가고 싶어하는 데가 하버드 대학인데요. มหาวิทยาลัยที่คนส่วนใหญ่และคนมากมายต้องการที่จะได้เข้าไปเรียนนั่นคือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด 그래서 그 하버드 대학은 행복의 대명사인데요. เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยนั้นสามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นตัวตนที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของความสุขของโลก 실제적으로는 가장 불행한 것 중에 하나가 하버드라고 얘기를 하고요. แต่ความเป็นจริงเขาก็จะพูดกลับกันครับว่ามันเป็นหนึ่งในความทุกข์ที่สุด 그 불행한 이유는 뭐냐? และเหตุผลที่ทุกข์เพราะอะไรทราบไหมครับ 그 하버드대 학생들이 너무나 많은 스트레스를 받는다는 เพราะ 거예요. นักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนั้นอยู่ท่ามกลางความเครียดมาก 여러분 진정한 행복이 ทุก 무엇입니까? ท่านครับความสุขที่แท้จริงคืออะไรครับ 참 정의는 และ 무엇입니까? ความยุติธรรมที่แท้จริงคืออะไรครับ 그리고 모든 사람이 겪어야 되는 죽음이라는 것은 진정 และ 무엇입니까? ความตายที่ทุกคนบนโลกใบนี้ต้องเผชิญคืออะไรครับ 사실은요. ความเป็นจริงคือ 여러분들이 조금만 깊이 생각해 보시면 ถ้าเราลองคิดลึกซึ้งสักนิดหนึ่ง 여러분들은 최소한 한 주에 한 번은 이 세 강의를 듣고 계시는 거예요. อย่างน้อยอาทิตย์ละ 1 ครั้งเรากำลังฟังบรรยาย 3 บรรยายนี้อยู่นะครับ 행복이 무엇인지, ความสุขคืออะไร 정의와 죽음이 ความ 무엇인지요. ยุติธรรมและความตายคืออะไร 사실은 성경은 날마다 말씀하고 있는 พระ 거예요. คัมภีร์กำลังตรัดแก่เราในทุกวันครับ 여러분 세상 사람들이 세상에서 뛰어난 건 사실이지만 ทุกท่านครับคนบนโลกใบนี้เขายิ่งใหญ่ในโลกมันคือสิ่งที่แน่นอน 세상 수준으로 하는 것과 하나님의 말씀인 성경의 기준이 돼서 성경 수준인 것과 같습니까? แต่การที่เขาบรรยายในระดับของโลกกับพระคัมภีร์ที่ตรัดในระดับของพระเจ้ามันจะเหมือนกันได้ไหมครับ 여러분들은 성경 속에서 그 답을 찾으셔야 돼요. ขอให้ทุกท่านค้นพบคำตอบในพระคัมภีร์ 사실은 날마다 성경을 통해서 그 답을 전달하고 있는 겁니다. แล้วทุกๆวันพระคัมภีร์กำลังให้คำตอบนี้แก่เราทุกวัน 그래서 여러분들이요, เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 이 세상이 잘 이해하지 못하는 죽음과 생명을 정말 이해했다면 세 번째가 이해가 됩니다. ถ้าเราเข้าใจถึงความตายและชีวิตที่โลกใบนี้ไม่อาจเข้าใจได้ ถ้าเราเข้าใจจริงๆ เราจะเข้าใจในข้อที่ 3 ครับ 아, 세상에는 모든 것이 있는데 그리스도만 희미하구나. ว่าโลกใบนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่เลือนลางเพียงแค่พระคริสต์ 아, 죽음과 생명이 반드시 존재하는구나. และความตายและชีวิตนั้นมีตัวตนอยู่ 그 죽음 뒤에는 반드시 심판이 และ 있구나. หลังความตายนั้นมีการพิพากษาอย่างแน่นอน 거기에 대한 여러분들의 확신이 있다면요. ถ้าเรามีความมั่นใจในเรื่องนี้นะครับ 세 번째로 나타나는 증거는 뭐냐? หลักฐานที่ 3 ที่จะเกิดขึ้นกับเราคืออะไร 여러분들이 종교와 복음이 구별됩니다. เราจะแยกแยะข่าวประเสริฐและศาสนาได้ครับ 종교는 무엇입니까? ศาสนาคืออะไรครับทุกท่าน 인생을 쫓아 생명을 쫓아가다가 결국은 죽는 거예요. วิ่งตามหาชีวิตแต่เสียชีวิตครับ 복음은요. ข่าวประเสริฐแล้วครับ 죽음을 통해서 생명을 영원한 생명을 얻은 겁니다. ได้รับชีวิตนิรันดร์โดยผ่านความตาย 그래서 종교는 인간으로부터 시작됐고 เพราะฉะนั้นศาสนาเลยเริ่มต้นมาจากตัวเอง
복음은 하나님으로부터 시작된 그것이 구별되는 거예요. และข่าวประเสริฐนั้นเริ่มต้นมาจากพระเจ้าเราจะสามารถแยกแยะสองสิ่งนี้ได้ 그래서 중요한 것을 중요하게, 가치 있는 것을 가치 있게 볼 줄 알고 여길 줄 알고 믿는 것이 여러분들 그 사실이 진짜 힘입니다. เพราะฉะนั้นกำลังที่แท้จริงของเรานั้นมาจากการที่เรายอมรับว่าสิ่งที่มีค่านั้นมีค่าจริงๆสิ่งที่สำคัญนั้นสำคัญจริงๆและเมื่อเราเชื่อในสิ่งนี้เราจะเป็นกับสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นกำลังให้แก่เรา 그래서 오늘 그 증거를 오늘 본문의 내용의 말씀을 가지고 찾아보면요. แล้วเมื่อเราเอาความจริงในเรื่องราวเหล่านี้มาดูในเนื้อหาในข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านไปครับ 오늘 본문을 포함한 에스겔의 내용은요. เนื้อหาของเอเสเคียวนะครับ 하나님이 에스겔에게 보여주신 거예요. คือการที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เอเสเคียวได้เห็น 지난주에 예레미야에게는 하나님이 말씀을 들려주셨는데요. ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับเยเรมีแล้วพระเจ้าให้เยเรมีได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า 오늘 에스겔에게는 하나님이 하늘 문을 열어서 보여주신 แต่ 거예요. สำหรับเอเสเคียวในวันนี้ครับพระเจ้าทรงเปิดประตูฟ้าสวรรค์ของพระองค์และให้เขาได้มองเห็นนิมิต 그래서 첫 번째로요. เพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งใหญ่ครับ 하나님이 선택한 우리 인간을 강하게 하시는 때가 있어요. มันจะมีเวลาที่พระเจ้าจะทรงทำให้คนที่พระเจ้าทรงเลือกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น 그 때는 어떤 때냐? แล้วเวลานั้นเป็นเวลาแบบไหน 선택받은 인간이 순종하는 때가 하나님이 그 사람을 강하게 하시는 때입니다. คือเวลาที่คนที่พระเจ้าทรงเลือกนั้นเชื่อฟังพระเจ้า คนนั้นจะพระเจ้าจะทรงทำให้เขานั้นแข็งแกร่ง 그 사실을 에스겔을 통해서 확인해 보면요. แล้วถ้าเรายืนยันสิ่งนี้โดยผ่านพระธรรมเอเสเคียวนะครับ 에스겔의 이름 자체가 ชื่อของเอเสเคียว 하나님이 강하게 해 주신다라는 뜻이 있어요. มีความหมายแบบนี้ครับว่าพระเจ้าทรงทำให้แข็งแกร่ง 하나님이 하나님의 때에 ในเวลาของพระเจ้า 하나님이 선택한 자들을 강하게 해 주시는 거예요. พระเจ้าจะทรงทำให้ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกนั้นแข็งแกร่ง 우리가 지금까지 인물들을 많이 보았잖아요. จนถึงตอนนี้เราดูบุคคลในพระคัมภีร์มากมายถูกไหมครับ 노아 말씀 드릴 때 우리가 말씀 ใน 나누셨잖아요. ตอนที่เราพูดถึงโนอาห์เราได้แบ่งปันพระวจนะนี้ไป 하나님이 노아를 언제 강하게 만드셨느냐? พระเจ้าทรงทำให้โนอาห์นั้นแข็งแกร่งตอนไหน 노아 500세 ตอน 때예요. ที่โนอาห์อายุ500 ปีครับ 노아 나이가 500세 되기까지 노아는요. 너무 연약했고 너무 소망이 없었어요. จนกว่าจะถึงอายุ500ของโนอาห์นะครับโนอาห์อยู่ในสภาพที่ไม่มีความหวังไม่มีกำลังและอ่อนแอ 그때 하나님이 노아를 불러서 노아를 강하게 하셨어요. แต่ในตอนนั้นครับพระเจ้าทรงเรียกโนอาห์และทำให้โนอาห์นั้นแข็งแกร่ง 그때가 어느 때냐? แล้วตอนนั้นคือตอนไหน 노아가 하나님 앞에 절대 순종을 할 때예요. ตอนที่โนอาห์เชื่อฟังโดยเด็ดขาดต่อหน้าพระเจ้า 그래서 절대 순종하기 힘든 당시에 하나님이 지으라는 노아의 방주를 지은 거예요. เขาจึงสามารถที่จะสร้างเรือที่ยากที่จะสร้างในยุคสมัยนั้น 아브라함은요. อับราฮัมล่ะครับ 나이 99세 때까지 소망이 없었던 자예요. เขาเป็นคนที่ไม่มีความหวังจนถึงอายุ 99 주위에 많은 사람으로부터 무시를 받던 때예요. เขาอยู่ในเวลาที่ผู้คนมากมายดูถูกเขา 어쩔 수 없이 우상을 만드는 일에 종사하면서 살아왔던 แล้ว 자예요. เขาทำหน้าที่เป็นทาสของการสร้างรูปเคารพ 근데 그때에 แต่ในตอนนั้น 하나님께서요. 아브라함을 강하게 만들기로 하셨어요. พระเจ้าทรงตั้งใจที่จะให้อับราฮัมนั้นแข็งแกร่ง 그때가 어떤 때냐? แล้วตอนนั้นคือตอนไหน 아브라함이 하나님 앞에 절대 순종을 할 ใน 때예요. ตอนที่อับราฮัมนั้นเชื่อฟังโดยเด็ดขาดต่อหน้าพระเจ้า 요셉도 마찬가지죠. โยเซฟก็เช่นเดียวกันครับ 많은 형제들 중에 요셉만 꿈을 꿨어요. ในพี่น้องมากมายมีเพียงแค่โยเซฟคนเดียวเท่านั้นที่ฝัน 하나님이 요셉을 선택해서 그 요셉에게 언약을 주셨어요. พระเจ้าทรงเลือกโยเซฟและให้ความฝันหรือพันธสัญญากับโยเซฟ 하나님께로부터는 언약을 받았고 จากพระเจ้าโยเซฟได้ยึดจับพันธสัญญา 아버지로부터는 많은 형제들 중에 최고의 사랑을 받았어요. จากพ่อของเขาเขาได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 강한 것 같지만 เขาอาจจะดูแข็งแกร่ง 그때는 진정으로 강할 때가 아니에요. แต่เวลานั้นไม่ใช่เวลาที่แข็งแกร่งจริงๆครับ 진짜 요셉이 언제부터 강해지기 โย 시작했느냐? เซฟแข็งแกร่งจริงๆ ตอนไหน 아버지의 심부름으로 형들을 찾아갔을 때 ในตอนที่เขานั้นถูกพ่อของเขาใช้ให้ไปหาพี่ๆของเขา 형들의 시기와 질투로 말미암아 그 요셉이 우물구덩이에 던져졌을 때 แล้วในตอนที่พี่ๆของเขาอยู่ท่ามกลางความอิจฉาริษยาและโยนเขาลงไปในบ่อ 당연히 죽어야 되는데 살아났을 때 ในตอนที่เขาต้องตายแน่นอนแต่เขากลับมีชีวิตรอด 그래서 형들이 노예로 팔 때에 แล้วในตอนที่พี่ของเขาขายเขาไปเป็นทาส
형들한테 애원하지 않고 하나님 앞에 완전히 순종했을 때 เขากลับไม่ได้อ้อนวอนพี่ของเขาแต่เขากลับเชื่อฟังพระเจ้าโดยเด็ดขาด 그때가 하나님은 요셉을 강하게 만드신 ในต 때였어요. อนนั้นเองครับคือตอนที่พระเจ้าทรงทำให้โยเซฟนั้นแข็งแกร่ง 너무나 잘 아시는 내용이지만 모세 또한 왕궁에 있을 때 그때가 강한 것이 เป็น 아니고 เนื้อหาที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับอย่างเช่นโมเสสก็เช่นเดียวกัน ที่เขาแข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาอยู่ในวัง 오직 막대기 하나 의지하고 있을 그때 แต่ในตอนที่เขาพึ่งพาเพียงแค่ไม้กระทาไม้เดียว 하나님은 모세를 강하게 하시는 พระเจ้า 때요. ทรงทำให้โมเสสนั้นแข็งแกร่ง 모세는 하나님 앞에 แล้วโมเสสนั้น 죽음으로 순종하는 때 เชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้าด้วยความตาย 또 하나님이 우리 인간을 선택하신 인간을 강하게 하시는 때가 있다는 นั่นมันห 겁니다. มายความว่าอะไรหมายความว่าจะมีช่วงเวลาที่พระเจ้าจะทรงทำให้คนที่พระเจ้าทรงเลือกนั้นแข็งแกร่ง 이 에스겔의 직분은요 ตำแหน่งของเอเสเคียวครับ 원래는 제사장이었어요. จริงๆแล้วเขาเป็นปุโรหิตนะครับ 당시에 문화적으로 봤을 때 아버지가 제사장이면 자식도 제사장이에요. ถ้าดูในวัฒนธรรมของยุคสมัยนั้น ถ้าคนเป็นบิดาเป็นปุโรหิต ลูกก็จะเป็นปุโรหิตอัตโนมัติครับ 당시에 제사장은 많은 사람들로부터 존경을 받고 대우를 받는 แล้ว 직업이죠. ยุคสมัยนั้นตำแหน่งปุโรหิตนั้นเป็นตำแหน่งที่ได้รับการยกย่องจากผู้คนมากมาย 근데 하나님은 그 에스겔을 제사장으로 쓰지 않으시고 선지자로 แต่ 사용하셨어요. กลับการพระเจ้าไม่ได้ใช้เอเสเคียวให้เป็นปุโรหิตครับแต่พระเจ้าทรงใช้ให้เป็นผู้เผยพระวจนะ 제사장에 비하면 선지자는 참 어려운 사역입니다. ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับหน้าที่ของปุโรหิต และผู้เผยพระวจนะเนี่ยของผู้เผยพระวจนะค่อนข้างยากกว่าครับ 하나님의 말씀을 있는 그대로 전달해야 돼요. เพราะว่าต้องเป่าประกาศพระวจนะตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ 있는 그대로 전달하면 และเมื่อตรัสตามที่พระเจ้าตรัส 그걸 듣는 사람들은요. คนที่ฟังนะครับ 때로는 그 사실에 공격하는 사람도 있고 บางครั้งก็จะมีคนที่โจมตีกลับมา 싫어하는 사람들도 있는 แล้ว 거죠. ก็จะมีคนที่รังเกียจด้วย 하나님의 예레미야나 에스겔에게 전한 내용은 뭐냐? เนื้อหาที่พระเจ้าทรงถ่ายทอด ให้พวกเขาเป่าประกาศอย่างเยเรมีและเอเสเคียวคืออะไรครับ 이스라엘은 포로가 될 것이다. อิสราเอลจะเป็นเฉลย 70년간의 포로 생활이 있으니까 จะมีการดำเนินชีวิตเป็นเฉลย70 ปี 거기서 애도 낳고 평상시 살던 대로 살아라. เพราะฉะนั้นดำเนินชีวิตเหมือนชีวิตปกติ มีลูกมีหลานเหมือนเดิม 근데 거기에 비해서 거짓 선지자들은요. แต่ว่ากลับกันครับเราผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ 그 사실을 이스라엘 사람들이 순종하지 않고 좋아하지 않기 때문에 เนื่องจากว่าความจริงที่พระเจ้าทรงปรากฏทรงตรัสเนี่ยมันคือสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบ 아니다. 이스라엘은 회복될 것이고 바벨론은 곧 멸망할 것이다. ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จก็เลยเป่าประกาศแบบนี้ครับว่าไม่อิสราเอลจะได้รับการลื้อฟื้นและบาบิโลนจะล่มสลาย 곧 포로에서 돌아올 것이다. หรือก็คือเราจะกลับออกจากการเป็นเฉลย 거짓 선지자들은 하나님의 말씀을 전하는 것이 아니라 듣는 사람들의 귀에 좋은 말만 하는 거예요. ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จนั้นจะไม่ใช่พูดในสิ่งที่พระเจ้าให้ตรัส แต่เขาจะพูดในสิ่งที่คนอยากฟังครับ 그래서 에스겔은요. เพราะฉะนั้นเอเสเคียวครับ 하나님의 말씀을 들은 그대로 있는 그대로 전한 선지자입니다. เขาจึงเป็นผู้เผยพระวจนะที่เป่าประกาศตามที่พระเจ้าทรงบัญชาเขาไว้ 그 상태는 어떤 상태냐? แล้วสภาพนั้นเป็นสภาพแบบไหน 하나님은 이스라엘을 보고 답답해 하시고 속상해 하셨어요. พระเจ้าเห็นอิสราเอลและพระเจ้าทรงรู้สึกอึดอัดใจและเสียใจ 그런 것도 모르고 이스라엘 백성들은 แต่กลับกันครับอิสราเอลไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องนี้ 너무 마음이 굳었고 강팍했어요. ใจของเขากับแข็งกระด้างมากขึ้น 그 하나님과 인간 사이에서 แล้วระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ 그 슬픔을 가지면서 사역을 했던 사람이 เอ 에스겔입니다. เสเคียวคือคนที่ทำพันธกิจด้วยความโศกเศร้านี้ 그래서 그 에스겔의 배경은요. เพราะฉะนั้นภูมิหลังของเอเสเคียวครับ 이 당시에 남유다는 바벨론이라는 나라로부터 3번이나 공격을 받았어요. ในยุคสมัยนั้นนะครับยูดาห์ใต้เนี่ยถูกโจมตีโดยผ่านบาบิโลนถึง3 ครั้ง 저와 여러분들이 잘 아는 다니엘과 세 친구는 바벨론의 1차 공격 때 포로로 잡혀간 거야. ดาเนียลและเพื่อนทั้ง3 คนที่เรารู้จักกันดีนะครับเขาถูกจับไปเป็นเฉลยที่บาบิโลนในการโจมตีครั้งแรก 근데 오늘 에스겔은 이 바벨론의 2차 공격 때 포로로 잡혀가서 포로된 지 5년 만에 바벨론에서 선지자로 쓰임 받은 거예요. แต่เอเสเคียวครับเอเสเคียวคือคนที่ถูกจับไปเป็นเฉลยในครั้งที่2และเขาได้ทำภารกิจเป็นผู้เผยพระวจนะหลังจากเป็นเฉลยแล้ว5 ปี 반면에 지난주에 말씀드렸던 예레미야는 예루살렘에 남아서 แต่กลับการครับเยเรมีที่เราคุย
แบ่งปันกันไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา 예루살렘이 공격당하고 함락당하는 것을 보면서 사역했던 선지자예요. เขาเป็นผู้เผยพระวจนะที่ทำภารกิจอยู่ที่เยรูซาเล็มท่ามกลางเยรูซาเล็มที่ล่มสลายและถูกทำลาย 오늘 이 에스겔의 선지자에게요 하나님이 환상을 보여주셨어요. เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับกับผู้เผยพระวจนะเอเสเคียลคนนี้พระเจ้าทรงเปิดนิมิตให้เขาได้เห็น 그래서 둘째가 뭐냐 네 하나님의 하늘을 열고 네 가지 형상을 และ 보여주셨는데요. พระเจ้าทรงให้เห็นถึงรูปร่างของสิ่งมีชีวิตทั้ง4ครับ 오늘 1장에 보면 내 얼굴이 나오고 내 날개가 나오고 내 바퀴가 나와요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในบทที่1นะครับจะมี4หน้า4ปีกและ4ล้อครับ 그래서 이 내 얼굴, 내 날개, 내 바퀴는요 참 해석이 여러 가지고 좀 복잡한 내용입니다. เพราะฉะนั้น4หน้า4ปีกและ4ล้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะตีความได้ยากและเป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าใจ 그러나 단순하게 생각하시면요. แต่ว่าถ้าคิดง่ายๆนะครับ 하나님이 하늘문을 열고 에스겔에게 보여주신 내 얼굴은 พระเจ้าทรงเปิดฟ้าสวรรค์และให้เอเสเคียวได้เห็นนิมิตและ4ใบหน้านี้ 사자와 소와 사람과 독수리예요. มีสิงโตวัวคนและอินทรีครับ 그건 다른 말로 하면 แล้วถ้าพูดเป็นอีกอย่างหนึ่ง 신약의 사복음서의 의미이기도 합니다. เป็นหนึ่งในความหมายของพระเกียรติคุณ4เล่มในพระคัมภีร์ใหม่ครับ 우리가 마태복음을 사자복음이라고 얘기해요. เราบอกว่าพระธรรมมัทธิวเป็นพระเกียรติคุณแห่งสิงโต 왕으로 오신 그리스도죠. หรือก็คือพระคริสต์ผู้ทรงมาเป็นกษัตริย์ 마가복음을 소복음이라고 얘기를 해요. มาระโกภาษาเกาหลีใช้คำว่าเป็นข่าวประเสริฐของวัวครับ 소는 희생 제물이지요. เพราะวัวคือเครื่องสัตวบูชา 그래서 제사장 대신 그리스도예요. นั่นหมายถึงพระคริสต์ผู้ทรงเป็นปุโรหิตครับ 누가복음은 인자로 오신 그리스도예요. ลูกาคือพระคริสต์ผู้ทรงมาเป็นบุตรมนุษย์ 그래서 인자 복음이에요. เพราะฉะนั้นเป็นข่าวประเสริฐของบุตรมนุษย์ 하나님이신 예수님께서 이 땅에 육신을 입고 오신 거죠. นั่นหมายความว่าพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้านั้นทรงมาในร่างของมนุษย์ 그 요한복음은 뭐냐? งั้นในพระธรรมยอห์นล่ะครับคืออะไร 독수리입니다. คืออินทรีย์ครับ 하늘을 나르는 새 중에 왕이지요. เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ 하나님을 의미하는 거예요. บ่งบอกถึงพระเจ้าครับ 그래서 사자복음 왕으로 오신 그리스도. เพราะฉะนั้นในสิงโตพระองค์พระคริสต์ผู้ทรงมาเป็นกษัตริย์ 소복음 제사장으로 오신 그리스도. ข่าวประเสริฐของวัวพระเยซูผู้ทรงมาเป็นปุโรหิต 누가복음 사람으로 오신 그리스도 참 선지자 되신 그리스도. ข่าวประเสริฐของบุตรมนุษย์พระองค์พระคริสต์ผู้ทรงมาเป็นผู้เผยพระวจนะ 그분은 그리스도이면서 동시에 하나님이신 거예요. และพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์และในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 그러니까 내 얼굴에 그런 의미가 เพ 있고요. ราะฉะนั้นในสีหน้านี้มีความหมายแบบนี้ซ่อนอยู่นะครับ 내 날개는요. สี่ปีก 계시록 4장 6절에서 9절에 보면 ถ้าเราดูในวิวรณ์บทที่4ข้อ6ครับ 그 날개를 6개로 표현을 해요. จะอธิบายออกมาเป็น6ปีกครับ 그래서 중요한 것은 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไร 그 네 날개 중에 두 날개는 สี่ปีกในบรรดาสี่ปีกนะครับ2ปีก 몸을 가리고 두 날개는 날르는 데 사용하는 거예요. จะปกปิดร่างกายและ2ปีกไว้บิน 그러면서 그 날 때마다 소리가 나는데 แล้วในทุกครั้งที่มีการกระพือปีกนั้นจะได้ยินเสียง 그 소리를 하나님의 소리 곧 하나님의 음성 하나님의 말씀으로 비유하면 되는 และ 거죠. เสียงนั้นบ่งบอกถึงพระสุรเสียงของพระเจ้าหรือก็คือพระวจนะ 그래서 내 바퀴는요. แล้วสี่ล้อนะครับ 내 얼굴과 내 날개와 항상 함께 같이 움직이는 거예요. สี่ล้อนั้นจะขยับพร้อมกับสี่หน้าและสี่ปีกเสมอ 그러니까 우리 믿는 자들의 일체성을 얘기한다고 생각하시면 됩니다. บ่งบอกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของธรรมิกชนครับ 그래서 이 형상은 한마디로 เพ 얘기하면 ราะฉะนั้นสามสิ่งนี้ถ้าพูดไปคำเดียวหมายถึงอะไร 하나님이 세상을 향한 우리 인간을 향한 하나님의 섭리 곧 계획하신가 인도하심이 완전하다는 거예요. แผนการงานและการทรงนำของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นั้นสมบูรณ์แบบครับ 그래서 세상은요 เพราะฉะนั้นโลก 우리가 보기에는 다르게 보이지만 เมื่อเรามองดูมันอาจจะมองดูแตกต่าง 하나님 안에서 보면 แต่ถ้าเราดูในพระเจ้านะครับ 강한 자도 약한 자도 ไม่ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่งหรือคนที่อ่อนแอ 잘난 자도 못난 자도 없는 같은 모습입니다. ไม่ได้มีใครแตกต่างครับเป็นภาพเดียวกัน 우리가 지난주에 남쪽 사역을 갔다 왔는데요. ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ไปทำภารกิจภาคใต้มานะครับ 그 사역 중에 한
한 사역이 교도소에 들어가는 และ 사역이잖아요. หนึ่งในภารกิจที่ไปมาก็คือภารกิจเรือนจำ 거기에 있는 사람들을 숫자를 세어보니까 거의 6천 명이더라고요. พอนับรวมทั้งเรือนจำนะครับมีประมาณ 6,000 คน 물론 우리 사역자들이 거길 가가지고 그 6천 명 전체를 대상으로 해서 하는 사역은 아니지만 แน่นอนครับว่าการทำภารกิจของเราไม่ได้มีต่อ 6,000 คนทั้งหมด 그래도 그 큰 교도소를 사역지로 주셨다는 것은 감사한 거죠. แต่การที่พระเจ้าทรงมอบทุ่งนาที่ใหญ่ขนาดนี้ให้กับเราเป็นเรื่องน่าขอบพระคุณแล้ว 더 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น 그 시작이 จุดเริ่มต้นนั้น 너무도 작은 수라탄이 조그만 교회에서부터 시작됐다는 เริ่ 거예요. มต้นจากโบสถ์หรือคริสตจักรที่เล็กมากๆที่สุราษฎร์ธานี 연약한 여자 장로 한 분이 기도하면서 중심 가운데서 중심 갖고 있으니까 하나님이 열어주신 사역지인 거예요. เป็นทุ่งนาที่พระเจ้าทรงเปิดให้แก่ผู้ปกครองที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆที่เขาอธิษฐานด้วยใจจริงต่อหน้าพระเจ้า พระเจ้าเลยเปิดและมอบทุ่งนานี้ให้ 그래서 사무이에서 한양에서 방콕에서 같이 모여가지고 เราก็เลยรวมกันจากหาดใหญ่จากสมุยจากกรุงเทพรวมตัวกัน 우리는 연약하지만 เราอ่อนแอครับ 연약한 우리를 하나님이 강하게 만드셔서 แต่พระเจ้าจะทรงใช้เราโดยที่ให้เราแข็งแกร่ง 그 현장 가운데서 담대히 그리스도를 외칠 수 และ 있게 ใน 하신 ทุ่ง 거예요. นานั้นพระเจ้าทรงให้ความแข็งแกร่งที่เราสามารถเป่าประกาศพระคริสต์ได้ 뿐만 아니라 그 수라타니에서 시작한 그 학교 사역이 또 있어요. แล้วมากไปกว่านั้นครับที่สุราษฎร์ธานีเริ่มมีการทำภารกิจโรงเรียนแล้ว 거기는 부모님들이 마약을 해서 거의 아이들이 부모님의 그 관리에서 좀 벗어난 아이들이에요. แล้วเป็นเด็กนักเรียนแบบไหนเป็นเด็กนักเรียนที่พ่อแม่ติดยาเสพติดและติดคุกก็เลยอยู่ห่างจากความดูแลของผู้ปกครอง 세상은 교도소에 있는 사람들을 희망이 없게 볼 수도 있습니다. แน่นอนครับว่าคนบนโลกใบนี้อาจจะมองว่าคนที่อยู่ในเรือนจำนั้นไม่มีความหวัง 세상은 부모들이 버린 그 아이들을 희망이 없게 볼 수 있어요. และโลกใบนี้อาจจะมองว่าเด็กเหล่านั้นที่ไม่มีพ่อแม่เขาก็ไม่มีความหวังเหมือนกัน 세상은 우리 사람들은 그렇게 볼 수 있을지 โล 모르지만 กและมนุษย์สามารถมองแบบนั้นได้ 하나님이 보시기엔 그들이 너무 소중하기에 แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าพวกเขาเหล่านั้นสำคัญอย่างมาก 복음 가진 자들을 글로 보내는 พ 겁니다. ระเจ้าเลยส่งคนที่มีข่าวประเสริฐไปที่นั่น 그런 가운데요. ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ครับ 오늘 이 에스겔의 삶을 보면요. ถ้าเราดูถึงชีวิตของเอเซเคียวคนนี้ 다시 말하면 에스겔은 대언자여 예언자예요. ถ้าพูดใหม่นะครับเอเซเคียวคนนี้คือผู้ที่ตรัสแทนหรือเป็นผู้เผยพระวจนะ 그 예언자의 삶을 보면 และชีวิตของผู้เผยพระวจนะคนนี้ครับ 다른 사람들이 보기엔 이상한 삶이었어요. เขาเป็นการดำเนินชีวิตที่คนอื่นมองว่าประหลาด 왜냐? 이상한 행동을 했기 เพราะ 때문에. ว่าอะไรเพราะเขาทำการกระทำที่ประหลาดครับหรือ 아까도 말씀드렸지만 하나님은 에스겔에게 하늘 문을 열어서 보여주셨어요. เหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าพระเจ้าทรงเปิดประตูสวรรค์และให้เอเซเคียวนั้นมองเห็นนิมิต 많은 선지자들에게는 들려주셨는데 에스겔에게만 보여주신 거예요. แก่ผู้เผยพระวจนะมากมายพระเจ้าทรงมอบพระสุรเสียงของพระองค์ให้ แต่มีเพียงแค่เอเซเคียวคนเดียวครับที่พระเจ้าทรงเปิดให้เห็นนิมิต 그리고 하나님은 에스겔의 그 혀를 천장에 닿게 해서 입을 말을 하지 못하도록 농인의 삶을 7년 동안 허락하셨어요. และพระเจ้าทรงอนุญาตให้เอเซเคียวดำเนินชีวิตเป็นคนใบ้ตลอด7 ปีโดยที่ให้ลิ้นของเขานั้นติดกับเพดานปากของเขา 그래서 하나님은 에스겔에게 보여주신 그 환상의 말씀을 말로 전한 것이 아니라 행동으로 전한 사람이에요. เพราะฉะนั้นเอเซเคียวไม่ใช่คนที่เป่าประกาศสิ่งที่เขาได้มองเห็นนิมิตที่ได้มาจากพระเจ้าโดยคำพูด แต่เขาเป่าประกาศด้วยการกระทำครับ 그래서 예루살렘의 시내에 나가서 그 땅에다가 เขาก็เลยไปที่เมืองหลวงของเยรูซาเล็มครับแล้วก็ไปที่ดิน 조그만 모형의 예루살렘 성을 만든 거예요. เขาก็เลยสร้างเป็นรูปลักษณ์เล็กๆที่เป็นการบ่งบอกถึงเยรูซาเล็ม 그 주변엔 울타리를 만들고 แล้วเขาก็สร้างสิ่งทหารล้อมรอบครับ 거기에 조그만 나무 같은 걸로 군인들의 모습을 만든 แล้ 거예요. วก็สร้างเป็นเอาไม้เล็กๆมาทำเป็นรูปร่างของทหาร 그 의미는 뭐지요? แล้วบ่งบอกถึงอะไรครับ 이 예루살렘 성이 บ่งบอกว่าเยรูซาเล็มนี้ 곧 포로가 돼서 함락 땅에서 포로가 된다는 จะ 겁니다. ถูกพิชิตและกลายเป็นเฉลย 그리고요 แล้วมากไปกว่านี้ครับ 에스겔이요 자기 머리와 수염을 잘라가지고 เอเซเคียวนั้นตัดผมและตัดหนวดของเขา 한 분의 일은 불에 태워버리고 1 ใน 3ที่เขาตัดมาเขาเอาไปเผาไฟ 한 분의 일은 1 ใน 3 칼로 자르고 เขาเอาดาบมาตัด
칼로 자른 그걸 3분의 1을 또 칼로 자르는 거예요. แล้วเอา1 ใน 3ที่ตัดมานั้นเอาดาบมาตัดเป็น1 ใน 3อีก 그리고 3분의 1은 바람에 날리는 แล้ว 거예요. ที่เหลืออีก1 ใน 3ก็เอาให้มันกระจัดกระจายไปโดยผ่านลม 그 의미가 뭐냐? แล้วหมายถึงอะไรล่ะครับ 앞으로 예루살렘의 사람들이 เขาบ่งบอกว่าอนาคตคนของเยรูซาเล็มนี้ 3분의 1은 불타서 죽고 1 ใน 3จะตายเพราะโดนไฟเผา 3분의 1은 칼에 찔려 죽고 1 ใน 3จะตายเพราะดาบ 3분의 1은 곳곳으로 흩어져 และ 버린다는 거예요. 1 ใน 3จะถูกกระจัดกระจายออกไป 그런 행동을 통해서 퍼포먼스를 통해서 하나님의 말씀을 전하는 거예요. โดยผ่านการทำของเขาเหล่านี้การแสดงออกของเขาเขาได้เป่าประกาศพระวจนะคำของพระเจ้า 더 나아가서요. แล้วมากไปกว่านั้นอีกครับ 예루살렘 사람들이 죄를 지은 그 기간 동안 ในระยะเวลาที่คนเยรูซาเล็มทำบาปอยู่ 에스겔이 길에 누워가지고요. เอเซเคียลนอนข้างถนนครับ 어떤 때는 우측으로 눕고 어떤 때는 좌측으로 누우면서 บางครั้งนอนฝั่งซ้ายบางครั้งนอนฝั่งขวา 보리떡을 구워 먹는데요. แล้วก็ปิ้งขนมปังกินนะครับ 처음에는 가장 냄새가 나는 사람의 똥으로 그 보리떡을 굽게 แต่ 만드는 ตอนที่เขาปิ้งขนมปังนี้เขาเอาอุจจาระของมนุษย์มาผึ่งไฟเพื่อปิ้งขนมปังนั้นกิน 너무 냄새가 난다니까 แล้วพอมันเหม็นเกินไป 사람 똥을 소똥으로 바꿔줘가지고 소똥으로 구운 보리떡을 먹으면서 그 행동을 보여주는 เป 거예요. ลี่ยนจากอุจจาระของมนุษย์มาเป็นมูลของวัวครับ 곧 앞으로 다가올 기근을 แล้วบ่งบอกถึง 설명한 거죠. บ่งบอกถึงกันดารอาหารที่จะเกิดขึ้น 어느 정도 기근이 올 것이냐? แล้วกันดารอาหารขนาดไหน 아버지가 아들을 먹고 아들이 아버지를 먹는 ขนาดที่บิดาจะกินลูกตัวเอง และลูกจะกินบิดาของตน 중요한 것은 그것을 보여주면서 สิ่งที่สำคัญคือเขาแสดงออกเหล่านี้ ฮานานิมิ สิ่งเหล่านี้ให้อิสราเอลเห็น 에스겔에게 하신 말씀 뭐냐? แต่สิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสกับเอเสเคียลคืออะไรทราบไหมครับ 네가 그걸 다 보여줘도 이스라엘 백성들은 너무 강팍해서 그 말씀을 따르지 않을 ถึ 것이다라는 งแม้ 거예요. ว่าเจ้าจะแสดงออกและเป่าประกาศสิ่งนี้ขนาดไหนก็ตามอิสราเอลที่ใจแข็งกระด้างจะไม่รับฟังเจ้า 그럼에도 불구하고 에스겔은 ถึงจะเป็นแบบนั้น 입이 아닌 몸으로 행동으로 เอเสเคียลไม่ใช่ใช้คำพูดแต่ด้วยการกระทำด้วยร่างกายของเขา 하나님이 전하고자 하는 말씀을 그대로 전한 사람이 เขา 에스겔이에요. ได้เป่าประกาศตามที่พระเจ้าต้องการให้เป่าประกาศนั่นคือเอเสเคียลครับ 그런 에스겔에게요. แล้วเอเสเคียลคนนั้นเอง 그 에스겔서 8장에 보면 또 환상을 ถ้า 보여주셨어요. เราดูในบทที่8นะครับพระเจ้าทรงเปิดนิมิตให้เห็นอีก 그 환상의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหานั้นคืออะไร 그 예루살렘 성에 ว่าในเมืองเยรูซาเล็มนั้น 하나님으로부터 선택받은 그 예루살렘 사람들이 우상 조각을 세우는 거예요. เราคนที่พระเจ้าทรงเลือกหรือก็คือประชากรอิสราเอลจะสร้างรูปเคารพ 그리고 그 이스라엘의 장로들이 และเหล่าผู้ใหญ่ของอิสราเอล 성전 안에서 바깥의 뜰에서 이방신의 제사를 지내는 จะ 거예요. ทำการถวายเครื่องบูชาแก่เทพอื่นในพระวิหารและนอกพระวิหาร 그런가 하면 이스라엘의 여자들은 และมากไปกว่านั้นครับ หญิงของอิสราเอล 한쪽에서는 바벨론의 신을 섬기는 거예요. ฝั่งหนึ่งเขาจะนมัสการเทพของบาบิโลนครับ 그 사실을 에스겔에게 보여주신 และ 거예요. พระเจ้าทรงเปิดเผยสิ่งนี้ให้เอเสเคียลได้เห็น 바벨론의 포로로 잡혀왔던 그 에스겔에게 예루살렘에서 지금 일어나는 일을 보여주신 거예요. คิดดูครับว่าเอเสเคียลที่ถูกจับไปเป็นเฉลยและอยู่ที่บาบิโลน แต่พระเจ้ากลับเปิดเผยนิมิตที่เกิดขึ้นอยู่ในเยรูซาเล็ม 그걸 에스겔에게 어떻게 보여주셨냐? และพระเจ้าเปิดเผยยังไงให้เขาเห็น 그 예루살렘에 임해 있어야 될 그 하나님의 영광이 พระสิริของพระเจ้า 바벨론으로 에스겔에게로 옮겨진 거예요. พระสิริของพระเจ้าที่ต้องอยู่ในเยรูซาเล็มจะถูกจากออกมาและเข้ามาและมาอยู่เหนือบาบิโลน 그래서 간략하게 말씀드린 내용이 바로 에스겔에 관한 말씀입니다. นี่คือเนื้อหาสั้นๆของเอเสเคียลครับ 그래서 결론으로 정리해서 말씀을 เพราะ 드리면요. ฉะนั้นถ้าสรุปนะครับทุกท่าน 하나님이 에스겔에게 보여주신 것이 이 내용이라면 ถ้านี่คือเนื้อหาที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เอเสเคียลได้เห็น 하나님이 성경을 통해서 우리에게 보여주시고자 하는 내용이 뭡니까? เนื้อหาที่พระเจ้าต้องการที่จะเปิดเผยให้เราได้เห็นโดยผ่านพระคัมภีร์คืออะไรครับ 성삼위일체 하나님이에요. คือพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 성삼위일체 하나님은요. พระเจ้าตรีเอกานุภาพ 그 하나님에게 갖고 있는 힘 중에 힘이 뭐냐? อำนาจของพระเจ้าที่พระเจ้าถือครองอยู่คืออะไร 다른 힘 많이 있으시지요. แน่นอนว่าพระเจ้ามหิทธิฤทธิ์ครับ 근데 여러분
가장 큰 힘이 뭐냐? 시간이 แต่ 시간. ว่าหนึ่งในนั้นกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเวลาครับ 시간이 성삼일체 하나님의 힘이에요. เวลาคืออำนาจของพระเจ้าตรีเอกานุภา 그 พ 시간이 어떻게 우리가 어디에 속해 있느냐? แล้วเวลานั้นอยู่ในไหน 그 시간이요. เวลานั้นครับ 성삼일체 하나님의 비밀인 그리스도 안에 속해 อ 있습니다. ยู่ในพระคริสต์ผู้ทรงเป็นความล้ำลึกของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ 창세기의 태초는요. ในปฐมกาลในพระธรรมปฐมกาลที่เขียนว่าในปฐมกาลนะครับ 그 시간은 그리스도로부터 시작되는 그리스도의 시간이에요. เวลานั้นเป็นเวลาที่เริ่มต้นโดยพระคริสต์นั่นจึงเป็นเวลาของพระคริสต์ 그 그리스도가 이 땅에 처음 초림으로 오신 그 시간은요. และเวลาที่พระเยซูคริสต์ทรงมาบนแผ่นดินนี้ครั้งแรก 그리스도를 통해서만 얻을 수 있는 구원의 날. วันที่จะได้รับความรอดโดยผ่านพระคริสต์เท่านั้น 앞으로 오실 그 그리스도의 재림의 날은 และวันนั้นที่พระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง 그 그리스도만이 갖고 있는 심판의 날이에요. เป็นวันนั้นหรืออำนาจนั้นที่มีเพียงแค่พระคริสต์เท่านั้นที่จะทำการพิพากษา 시간이 날이 다 그리스도에 속해 있다는 เวลา 겁니다. และวันทุกอย่างอยู่ในพระคริสต์ 우리는 그 시간 속에 살고 있는데 그 시간의 주인이 그리스도라는 และ 거예요. เราใช้ชีวิตอยู่ในเวลานั้น แต่เจ้าของเวลานั้นคือพระคริสต์ 우리는 시간 속에서만 삽니까? 공간 속에 살아요. เราใช้ชีวิตอยู่แค่ในเวลาหรือเปล่าครับไม่ครับเราอยู่ในพื้นที่ด้วย 여러분은 어떤 공간에 계시고 어떤 공간을 ทุก 원하십니까? ท่านอยู่ในพื้นที่แบบไหน และทุกท่านต้องการพื้นที่แบบไหนครับ 이 땅의 최고의 공간은요. แผ่นพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และยอดเยี่ยมที่สุดในโลกนี้ 그 그리스도가 함께 하시고 그 그리스도가 주인된 그곳이에요. คือพื้นที่นั้นที่พระคริสต์ทรงอยู่ด้วย และพื้นที่นั้นที่พระคริสต์ทรงเป็นเจ้านาย 이 땅에 그리스도를 시간에 맡겨 주셔서 이 땅에 보내주신 성삼위 하나님의 목적은 뭐냐? เป้าหมายของพระเจ้าตรีเอกานุภาพที่ทรงมอบพระคริสต์ให้ผู้ทรงเป็นเจ้าของเวลาคืออะไร 결국은 그 그리스도가 통치하시는 하나님의 나라를 이루는 ท้าย 것이에요. ที่สุดก็คือการทำให้อาณาจักรของพระเจ้านั้นสำเร็จโดยผ่านพระคริสต์ 그래서 그리스도가 주인된 그 시간 속에 그리스도가 주인된 그 공간 속에 저와 여러분들이 있는 거예요. เพราะฉะนั้นในเวลานั้นในพื้นที่นั้นที่พระคริสต์ทรงเป็นเจ้านายเราอยู่ที่นั่น 그런 그 사실을 알고 믿는 자에게는요. และผู้ที่รู้และเชื่อในความจริงในเรื่องนี้ 우리한테 있는 모든 관계가 우리의 삶의 증인이에요. ความสัมพันธ์ทั้งหมดในการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเป็นพยานครับ 우리는 이 땅을 살면서 하나님과의 관계 속에 있어야 되고 사람과의 관계 속에 있어야 되고 물질과의 관계 속에 있어야 돼요. เราใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้โดยที่มีความสัมพันธ์ระหว่างเราและพระเจ้าเราและผู้คนรอบข้างและเราและทรัพย์สินหรือสิ่งต่าง 그리스도가 시간과 공간의 주인이 된 그 속에서 우리의 그 관계 속에 증인이 돼야 되는 거예요. ๆ แล้วท่ามกลางความเป็นจริงที่เราที่อยู่ในเวลาและสถานที่ที่พระคริสต์ทรงเป็นเจ้านายเราจะต้องเป็นพยานครับ 그럴 때요. แล้วในตอนนั้นเอง 성경의 구약과 신약이 아주 간단하게 정리될 수 เรา 있어요. จะสามารถเรียบเรียงพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ในพระคัมภีร์ได้อย่างเรียบง่ายครับ 여러분 구약은 고통의 책입니다. ทุกท่านครับพระคัมภีร์เดิมเป็นเล่มของความทนทุกข์ครับ 고통받은 이야기예요. เป็นเรื่องราวที่รับความทนทุกข์ 근데 그 고통받은 게 고통인 줄 알았더니 시간 지내놓고 보니까 그 고통 속에 숨겨져 있는 기쁨을 주시기 위한 기쁨의 책이에요. แต่ความทนทุกข์นั้นมันไม่ได้จบลงที่ความทนทุกข์มากไปกว่านั้นข้างในนั้นเป็นหนังสือที่บ่งบอกถึงความสุขที่แท้จริง 알고 봤더니 그 기쁨은 하나님께 영광을 드리는 거예요. พอมาดูอีกทีหนึ่งความสุขนั้นก็เพื่อการถวายเกียรติแด่พระเจ้า 그럼 신약은요? แล้วพระคัมภีร์ใหม่เลยครับ 그 고통 속에서 구약의 사람들이 기다린 것은 오직 오실 그리스도인 거예요. ท่ามกลางความทนทุกข์นั้นคนในพระคัมภีร์เดิมเขารอคอยพระคริสต์ที่จะเสด็จมา 그래서 그 고통 속에서 그 그리스도 때문에 기뻤고 แล้วท่ามกลางความทนทุกข์เขามีความสุขเพราะพระคริสต์ 그 그리스도를 통해서 영광 받으실 하나님을 바라보면서 살았던 거예요. และดำเนินชีวิตโดยที่มองที่พระเจ้ามองที่พระคริสต์และพระเจ้าผู้ทรงได้รับเกียรติสูงสุดโดยผ่านพระคริสต์ที่เขายึดไว้ 신약은요? แล้วพระคัมภีร์ใหม่นะครับ 그 기다리던 그리스도가 오신 거예요. พระคริสต์ที่รอคอยได้เสด็จมาแล้ว 이제 고통은 끝났다. ความทนทุกข์จบลง 근데 알고 봤더니 แต่พอมาดูจริงๆครับ 신약은 핍박받은 이야기예요. พระคัมภีร์ใหม่นั้นเป็นหนังสือที่บ่งบอกถึงการถูกข่มเหง 근데 그 핍박 속에 숨겨진 건 뭐냐? แต่ว่าสิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ในการข่มเหงนั่นคืออะไรครับ 그 핍박을 통해서 증인된 거예요. คือการเป็นพยานโดยผ่านการข่มเหงนั้น 알고 봤더니 증인으로 끝나는 것이 아니라 แล้วพอมาดูอีกทีหนึ่งไม่ใช่จบลงที่การเป็นพยานอย่างเดียว 그게 앞으로 미래에 있을
유일하게 남은 상급이에요. แต่สิ่งนั้นมันเป็นบำเหน็จซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่รอเราอยู่ในอนาคต 그게 신구약의 แล้ว 내용입니다. นั่นคือเนื้อหาในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ครับ 그래서 저와 여러분들이 성삼일체 하나님이 이해가 되고 신구약이 이해가 되어진다면 เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจถึงพระเจ้าโดยเอกานุภาพและเข้าใจในพระธรรมพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ 에스겔은 가장 어려운 책이면서 동시에 가장 쉬운 책일 수 เอ 있어요. เซเคียวจะกลายเป็นเล่มที่ยากที่สุดและในเวลาเดียวกันจะเป็นเล่มที่ง่ายที่สุดเช่นกัน 1장부터 11장까지는요. ตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่11ครับ 남유다 심판에 대한 예언이에요. เป็นการพยากรณ์ที่บ่งบอกถึงการพิพากษาของยูดาห์ 12장부터 24장까지는 ตั้งแต่บทที่12ถึง24 그 심판의 증거로 하나님의 영광이 떠나간 얘기예요. ว่าหลักฐานของการพิพากษานั้นก็คือการที่พระสิริของพระเจ้านั้นได้จากไป 25장에서부터 32장까지는 และบทที่25ถึง32ครับ 이제 남유다를 넘어서 열방과 이방에 대한 심판이에요. เป็นการพิพากษาที่ก้าวข้ามยูดาห์ไปจนถึงบรรดาประชาชาติ 그래서 33장에서 39장까지는 แล้วในบทที่33ถึง39 그 심판의 자리에 두지 아니하시고 พระเจ้าไม่ได้ทิ้งไว้แค่การพิพากษา 하나님의 영광이 떠난 그 자리에 두지 아니하시고 และพระเจ้าไม่ได้จากพระสิริของพระเจ้าไม่ได้จากไปและปล่อยทิ้งไว้ 그들을 다시 회복시키겠다는 예언이에요. แต่เป็นการพยากรณ์ว่าพระเจ้าจะทรงลื้อฟื้นคนเหล่านั้น 그래서 마지막 40장에서 48장은 เพราะฉะนั้นตั้งแต่บทที่40ถึง48ครับ 결국은 떠났던 하나님의 영광을 다시 돌아오게끔 하시겠다는 하나님의 예언이에요. เป็นการพยากรณ์ของพระเจ้าที่พระเจ้าบ่งบอกว่าพระสิริของพระเจ้าที่ได้จากไปนั้นจะกลับมาใหม่ 그럼 어떤 결론이 나옵니까? งั้นเราจะมีบทสรุปแบบไหนครับทุกท่าน 저는 이 에스겔서를 보면서 พออาจารย์ได้มองดูพระธรรมเอเซเคียวนี้ 그리고 에스겔을 보면서 แล้วเห็นถึงเอเซเคียวนะครับ 그리고 당시의 예루살렘 사람들을 생각하면서 แล้วคิดถึงคนอิสราเอลคนเยรูซาเล็มในยุคนั้น 하나님은 역시 또 져주시는 분이구나. ก็เลยได้บทสรุปว่าพระเจ้าก็ยอมแพ้ให้กับเขาอีกครั้ง 하나님은 그 생각을 돌이켜 주시는 พระ 분이구나. เจ้ายอมเปลี่ยนความคิดของพระองค์อีกครั้ง 그 하나님은 우리에게는 말로 표현할 수 없는 เป็น 하나님이구나. พระเจ้าที่คำพูดของเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ 그 하나님을 만나게 해주신 그리스도. และพระคริสต์ผู้ทรงให้เราได้พบกับพระเจ้าผู้นั้น 그 하나님을 믿게 하신 성령 하나님. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้เราสามารถเชื่อพระเจ้าได้ 그 성부 성자 성령 안에 있다는 이 사실이 얼마나 감사한지. และการที่เราอยู่ในพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ความจริงนี้เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณขนาดไหน 오늘 본문의 첫째 시작의 말씀이 30년 되던 해입니다. จุดเริ่มต้นในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับในปีที่30 그 이야기는 뭐냐? มันหมายถึงอะไร 에스겔이 나이 30이 되던 해예요. ในปีที่เอเซเคียวได้อายุ30 ปีครับ 이스라엘이나 그 주변 국가들은 나이 30이 돼야 본격적으로 국가의 일도 할 수 있고 성인으로서 완전한 일을 시작할 수 있는 나이예요. อิสราเอลและคนรอบประเทศรอบข้างนะครับอายุ30เนี่ยเป็นอายุที่สามารถจะเข้าไปทำงานระดับประเทศได้ และยอมรับว่าเป็นผู้ใหญ่จริง 하나님은 그 에스겔을 30년까지 기다려 ๆ 주셨다가 แล้วพระเจ้าทรงรอคอยเอเซเคียวถึง30 ปี 에스겔이 30년 되던 그 해에 และในปีนั้นที่เขาอายุ30 갈대아 그발 강가에서 ในริมแม่น้ำเคบาในเมืองเคลเดีย 여러분 성경에서 갈대아는요 바벨론을 의미하는 거예요. เคลเดียในพระคัมภีร์นะครับบ่งบอกถึงบาบิโลน 그발 강가는 어디냐? แล้วริมแม่น้ำเคบาคือที่ไหนครับ 포로로 잡혀간 이스라엘 백성들이 바벨론에 궁전을 짓는 한 지역의 강가예요. เป็นริมแม่น้ำคือพื้นที่หนึ่งที่คนอิสราเอลถูกจับไปเป็นเฉลยและสร้างวังของบาบิโลนครับ 다시 말하면 หรือก็คือ 하나님이 에스겔로 하여금 순종할 수 있을 때까지 기다려 주신 거야. พระเจ้าทรงรอคอยเอเซเคียวจนกว่าเอเซเคียวจะเชื่อฟังได้ 그게 에스겔 30년 되던 해예요. นั่นคือปีที่30ของเอเซเคียวครับ 그 기다려 준 그 에스겔이 어디에 있었느냐? และเอเซเคียวที่พระเจ้าทรงรอคอยนั้นเขาอยู่ที่ไหน 노예로 끌려와서 노동을 하는 그 현장이에요. เขาอยู่ในสถานที่ที่ถูกจับไปเป็นเฉลยและเป็นแรงงานทาส 그 에스겔을 강하게 하셔서 และพระเจ้าทรงทำให้เอเซเคียวคนนั้นแข็งแกร่ง 하나님이 하나님의 일을 하셨다는 และ 겁니다. ทำการงานของพระองค์เอง 그래서 저와 여러분들도 เพ 마찬가지예요. ราะฉะนั้นเราก็เช่นเดียวกันครับทุกท่าน 에스겔에게 그발 강가가 있다면 ถ้าสำหรับเอเซเคียวแล้วมีริมแม่น้ำเคบา 그 에스겔의 그발 강가는 ริมแม่น้ำเคบาของเอเซเคียวนั้น 에스겔의 그발 강가가 아닌 저와 여러분들
ไม่ใช่ของเอเซเคียลครับแต่เป็นของเราทุกท่าน 그 발 강가가 있다는 겁니다. มันมีริมแม่น้ำของเราอยู่ครับ 하나님은 언제든지 우리를 강하게 만드실 수 있는 분이요. พระเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่เวลาใดก็สามารถทำให้เราแข็งแกร่งได้ 어떠한 상황 환경도 초월해서 우리를 쓰실 수 있는 분이라는 และเป็น 거예요. ผู้ที่สามารถใช้เราได้ไม่ว่าโดยอยู่เหนือการเวลาและสถานที่ 여러분 말씀을 듣기를 바랍니다. ขอให้ทุกท่านได้ยินพระวจนะครับ 말씀을 듣는다는 게 뭐냐? การที่เราบอกว่าเราได้ฟังพระวจนะคืออะไร 여러분 말씀을 들어서 끝나는 것은 말씀을 들은 게 การ 아니에요. ที่ฟังแล้วจบไปไม่ได้เรียกว่าฟังนะครับ 말씀을 들었으면 그 말씀이 내 마음속으로 내려와야 되고 ถ้าเราฟังแล้วจริงๆพระวจนะนั้นต้องมาอยู่ในใจ 그 말씀이 삶으로 나타났을 때 และพระวจนะนั้นปรากฏออกมาเป็นการดำเนินชีวิต 하나님은 그런 사람을 보고 แล้วในตอนนั้นเองที่พระเจ้าจะมองคนเหล่านั้น 말을 잘 들었다 하는 겁니다. และบอกว่าเจ้าเชื่อฟังเรา 우리가 어린아이에게 ถ้าเราพูดกับเด็กเล็กครับ 청소해라. ว่าทำความสะอาด 그 아이가요 เด็กคนนั้นครับ 말을 분명히 들었어요. เขาก็จะฟัง 그럼 그 아이는 진짜로 엄마 말을 아빠 말을 듣고 그 방을 청소해야 그 아이는 말을 잘 들은 거예요. แล้วเด็กคนนั้นฟังได้ดีจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเขาทำความสะอาดห้องของตัวเองจริง 청소하라 말은 들었는데 ๆ พูดไปแล้วและเขาได้ยินว่าให้ทำความสะอาด 청소는 안 하고 바깥에 나가서 놀기만 한다. แต่ไม่ได้ทำความสะอาดห้องออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกเต็มที่ 말을 들었는데 들은 게 นั่นหมาย 아니에요. ความว่าเขาฟังแต่เขาไม่ได้ฟังจริง ๆ ครับ 저와 여러분들이 말씀을 들었으면 เพราะฉะนั้นถ้าเราฟังพระวจนะแล้ว 그 말씀이 우리의 삶의 현장에서 증거로 나타날 수 있도록 ขอให้พระวจนะนี้จะปรากฏออกมาเป็นหลักฐานในทุ่งนาของเรา 내 힘으로 할 수 없기에 เนื่องจากกำลังของเรามันทำไม่ได้ 우리에게 오직 그리스도를 보내주사 그 그리스도와 함께 할 수 있도록 하신 거예요. พระองค์จึงประทานพระคิดเท่านั้นให้กับเรา และโดยพระคิดเท่านั้นเราสามารถทำได้ 그래서 우리가 하나님의 말씀을 어떻게 순종할 수 있느냐? เพราะฉะนั้นเราจะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าได้ยังไง 오직 그리스도로 하나님의 임마누엘로서 우리가 함께하는 거예요. โดยผ่านพระคิดเท่านั้นโดยผ่านอิมมานูเอลเราทำได้ครับ 마지막 한 가지만 말씀드리면요. สุดท้ายนะครับ 여자의 마음을 언제 진짜 알 수 있느냐? เราจะรู้จักใจของผู้หญิงได้ตอนไหน จริง 싸울 때 알 수 있답니다. ๆ ตอนทะเลาะกันครับ 평상시에는 그러니까 여자의 마음을 알 수 없다는 คือ 거죠. ตอนปกติเราไม่สามารถรู้จักใจของผู้หญิงได้ 남자의 마음은 언제 알 수 있느냐? และใจของผู้ชายเราจะรู้ได้จริง ๆ ตอนไหน 술에 취해야 알 수 ตอน 있답니다. เมาครับ 근데요, 남자나 여자는 할 거 없이 แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง 진짜로 그 사람의 마음을 알 수 있는 방법은 뭐냐? วิธีการที่เราจะรู้จักใจของเขาจริง ๆ คืออะไร 전도와 복음이 기준이 될 때입니다. ในตอนที่ข่าวประเสริฐและการประกาศเป็นมาตรฐานของเราครับ 그 우리 마음의 중심이 하나님 앞에 전달되어지는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เพราะฉะ 축복합니다. นั้นขออวยพรทุกท่านนะครับที่ใจศูนย์กลางใจทั้งหมดของเรานั้นจะอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 에스겔에게 보여주셨던 그 환상이 ขอให้นิมิตที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้เอเสเคียวนั้นได้มองเห็น 우리의 환상이 되게 해주시니 감사합니다. กลายเป็นนิมิตของเราขอพระคุณพระองค์ 듣고 본 것으로 끝나는 것이 아닌 ขอให้มันจะไม่จบลงที่การที่เราเห็นและเราได้ยิน 우리의 삶의 증거가 되고 증인되게 하여 แต่ขอให้ 주옵소서. จะปรากฏขึ้นในชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราและเราจะเป็นพยาน 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.